สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนการปั้นกระป๋องน้ำอัดลมนะครับซึ่งกระป๋องน้ำอัดลมตัวเนี้ยเป็นโปรเจกต์ที่ผมทำขึ้นมาเพื่อที่จะฝึกการปั้นแล้วก็การจัดแสงรวมไปถึงการใช้ Geometry Nodes นะครับที่ผมกำลังศึกษาอยู่ในพาร์ทแรกนะครับผมจะสอนแค่การปั้นนะครับแล้วก็คำแนะนำต่างๆเกี่ยวกับ Topology นะครับเพื่อที่ทุกคนจะสามารถนำไปปรับใช้กับงานของตัวเองได้นะครับในการปั้นงานกระป๋องน้ำอัดลมนะครับหรือว่าเป็นขวดแก้วที่มีลักษณะเป็นทรงกระบอกปกติแล้วคนทั่วไปนะครับจะเอาทรงกระบอกนะครับขึ้นมา1ชิ้นแล้วก็สเกลแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการอาจจะปรับ extrude มันขึ้นมานะครับแล้วก็สเกลแบบนี้วิธีนี้ใช้ได้นะครับแต่ว่าผมจะแนะนำวิธีที่ง่ายกว่านี้นะครับคือการเอาเพลนขึ้นมา1ชิ้นนะครับเข้ามาใน vertex mode นะครับกด M แล้วก็ merge at center นะครับเราก็จะได้เป็นจุด vertex จุดหนึ่งขึ้นมานะครับนำมาวางไว้ด้านข้างนะครับแล้วก็ทำการ draft เหมือนเรา draft งานในโปรแกรม Illustrator นะครับคร่าวๆแบบนี้พอนะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการกด Ctrl Shift B นะครับเพื่อ bevel มันนะครับให้ได้3จุดส่วนตัวนี้เรา subdivide มันนะครับเพื่อให้ได้จุด vertex ขึ้นมา1จุดลากมาตรงนี้นะครับ bevel เหมือนกันนะครับ3จุด ส่วนด้านล่างนะครับทำเช่นเดียวกันนะครับเมื่อเราได้เส้นแบบนี้เรียบร้อยนะครับมาที่ add modifier กดมาที่เมนู generate นะครับแล้วก็คำสั่ง screw modifier นะครับมันก็จะทำการ Copy นะครับเป็นวงกลมนะครับให้ได้ตามเป็นทรงที่เราดราฟเอาไว้ตรงจุดนี้จะเห็นได้ว่าเชฟมันใกล้เคียงกับภาพ Reference นะครับแล้วก็ Step Viewport นะครับให้เราปรับมาที่24นะครับมันก็จะปรับจำนวนตัว Vertice ขึ้นมานะครับเป็น24จุดนะครับเสร็จแล้วเราก็สามารถสร้างโฟลเดอร์ collection backup เอาไว้1อันนะครับแล้วก็ลากมันมานะครับซ่อนไปตัวนี้เราจะทำการ apply modifier นะครับกด apply ลงไปนะครับเสร็จเราก็จะได้เป็นทรงกระบอกแบบนี้แล้วขั้นตอนต่อมาให้เราทำการปิดเฟสนะครับแล้วก็กะเอาคร่าวๆพอนะครับ ไม่จำเป็นต้องเหมือนกับกระป๋องจริงๆแต่ว่าถ้าใครมีกระป๋องจริงๆอยู่ในมือหรือว่าหาภาพ reference ด้านล่างมาได้เนี่ยเราก็สามารถเอามา draft ให้มันคล้ายกันได้นะครับ delete face ไปใช้คำสั่ง grid fill นะครับ grid fill อย่างที่ผมบอกพยายามเรียงให้ตัวเส้นมันอยู่ในแกน global นะครับส่วนด้านบนตรงนี้เราสามารถกดปิดเฟสไปได้เลยนะครับใช้คำสั่ง grid fill เช่นเดิมนะครับปรับ offset นะครับให้มันตรงกับ global แกน global นะครับเสร็จแล้วอย่าลืมเฉลี่ยให้ edge มันเท่าๆกันนะครับเวลาเราใช้คำสั่ง subdivision งานที่ออกมาจะดูสวยนะครับต่อมา edge ส่วนไหนที่อยากให้มันคมนะครับแล้วก็เลือก
เลือกประมาณนี้แล้วก็ผมจะใช้ Add-on Nsoft นะครับเหมือนเดิมในการเพิ่ม Support Edge นะครับหรือว่าถ้าใครไม่มีนะครับก็แค่กด Ctrl B นะครับเพิ่ม Bevel นะครับปรับเป็น2 segment ตัว Shape นะครับปรับเป็น1นะครับค่าตรงนี้ก็อาจจะตั้งให้มันเป็นเลขกลมๆสวยๆนะครับเราก็จะได้ขึ้นมาแล้วก็กดเลือก Object Control 2 เพื่อเพิ่ม Subdivision Modifier นะครับเราก็จะได้กระป๋องที่ใกล้เคียงภาพ Reference แล้วนะครับในส่วนภาพ Reference ถ้าเราหาภาพที่ถ่ายมุมตรงได้จะดีกว่าอันนี้มันมี Distort นะครับเวลาเราดราฟเนี่ยมันจะไม่ตรงแต่พยายามให้มันดูใกล้เคียงมากที่สุดก็พอนะครับต่อมาเราจะมาโมเดลฝาตัวนี้กันนะครับตัวฝาเดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อตัวกระป๋องก่อนนะครับจะได้จำได้ตัวฝาเรากลับมาดูจำนวน VTC นะครับ24ตามที่เราตั้งเอาไว้ตอนแรกผมก็จะเพิ่มนะครับ Circle นะครับปรับค่า VTC เป็น24เหมือนกันแล้วก็มาวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ Scaleพยายามให้อยู่กึ่งกลางนะครับพออยู่กึ่งกลางเสร็จแล้วผมจะสอนแบบนี้แล้วกันเวลาเราจะดราฟงานที่ดูซับซ้อนมากขึ้นนะครับพยายามให้ตัว VTC ข้างนอกนะครับแล้วก็ข้างในเราพิจารณาก่อนข้างนอกเราวางไว้เสร็จเรียบร้อยสิ่งที่ใหญ่อันดับถัดมาคือเชฟตรงนี้ถูกไหมครับเราชิปดีนะครับแล้วก็สเกลมันลงมาจากนั้นเราก็ค่อยๆปรับนะครับเราทำข้างเดียวก็พอเวลาเราวางนะครับวางให้ได้ใกล้เคียงจะเห็นไหมครับเวลาเราต่องานนะครับมันจะง่ายขึ้นเพราะว่าจำนวน vertice วงกลมกับส่วนเชฟด้านในเนี่ยมันเท่ากันผมก็จะทำการใช้นะครับ Symmetry นะครับถ้าใครไม่มี Add-on Machine Tools นะครับก็อาจจะต้องมาที่นี่นะครับกดเลือกทั้งหมดมาที่ Select นะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้นานมากแล้วเสียเวลามาที่ Mesh นะครับ Symmetry นะครับมันก็จะมีแกนนี่นะครับเราจะก๊อปจากแกนไหนไปแกนไหนนะครับเราทำงานอยู่บนแกน x นะครับเราก็ดูว่าจะก๊อปยังไงแต่ตรงจุดนี้เราอาจจะต้องผมไม่แน่ใจว่าอาจจะต้องวางไว้ที่ตรง World Origin นะครับตัว Global เนี่ยมันถึงจะ Symmetrize ได้แต่ว่าถ้าผมใช้ Add-on เนี่ยผมวางตำแหน่งตรงไหนก็ได้ก็จะ Symmetrize ได้ไม่มีปัญหานะครับอันดับต่อมานะครับเราแยกก่อนนะครับสิ่งที่เราต้องโมเดลก็คือตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับเราก็อาจจะก๊อป
ตัว vertice ขึ้นมาตัวนี้อันหนึ่งแล้วก็วางไปคร่าวๆก่อนนะครับแล้วก็สีมาไทยเหมือนเดิมเราก็จะได้รูปทรงที่มีความสมมาตรนะครับเราสามารถเติมเฟสด้านนอกออกไปก่อนนะครับส่วนด้านในจะมีความซับซ้อนสักเล็กน้อยเพราะว่าเราจะต้องโมเดลตัวนี้ไปด้วยนะครับ โอเคสองข้างนี้สองข้างนี้ถ้าสังเกตดีๆมันจะไม่สมมาตรกันแต่ไม่เป็นไรเวลาเราโมเดลอะเราพยายามให้มันสมมาตรมันจะแก้ไขงานได้ง่ายนะครับแล้วก็อันดับต่อมาเราพยายามทำให้จำนวน vertices ด้านนอกด้านในเหมือนกันนะครับให้มันเท่ากันนะครับพยายามดูนะครับถ้ามันยิ่งเท่ากันนะครับเวลาเราทำงานก็จะง่ายขึ้น โอเคอันนี้เราเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ ตัวนี้เราเปิดโหมดนะครับเอ็กซเรย์เราจะเห็นได้ว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวประที่ให้เราเปิดเป็นช่องนะครับเพื่อดูดน้ำนะครับตัวนี้เราเลือกทั้ง2อันนะครับ Ctrl B Bevel นะครับให้ได้เป็นช่องแบบนี้นะครับเพื่อที่เราจะทำเป็นรอยปะรอยลงไปนะครับเรามาเลือกที่ Loop Size นะครับเพื่อให้มันโค้งได้สวยนะครับอาจจะปรับค่าตรงนี้ด้วยนะครับให้มันเป็นเลขกลมๆนะครับอันนี้เราถือว่าเกือบเสร็จแล้วเรามาต่อนะครับด้านในเมื่อต่อด้านในเสร็จนะครับเราก็ต้องมาฟิลตัวนี้นะครับวิธีการฟิลนะครับมีวิธีหนึ่งที่ง่ายกว่านี้นะครับผมจะทำการ Copy ตัว vertice ตัวนี้เอามาวางนะครับแล้วก็ทำการ Draft อันนี้ไปเลยนะครับ
เคเมื่อดราฟเสร็จแล้วเราก็จะต่อ Topology ได้ง่ายขึ้นนะครับ เรามานับนะครับ เราจะต่อ Topology เรามาต่อตรงนี้ก่อนจะได้เห็นว่าเราขาดจุดไหนไปบ้างนะครับโอเคเราต่อขาดอีก2จุดเราก็แค่ซับ dy นะครับได้2จุดแล้วก็ต่อเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ซิมมาทายด้านข้างเราก็จะได้ด้านในนะครับ Topology ด้านในด้านในมีอยู่26เราก็ใช้นะครับเลือก แล้วก็กริดฟิลได้เลยแล้วก็ปรับนะครับเราก็จะได้ Topology ที่ดูดีกว่าเดิมแล้วนะครับอันดับต่อมาเราก็แค่พยายามกระจายนะครับให้มันไม่อยู่ชิดกันเกินไปนะครับเราได้คร่าวๆแล้วเราเปิด X-ray Mode เราจะเห็นได้ว่าในส่วนนี้นะครับมันดูโอเคอาจจะมี Edge Flow บางจุดที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่เดี๋ยวเราแก้ไขได้ผมจะแก้ไข Edge Flow ตรงนี้นะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเราต้องเพิ่มตัวนี้นะครับ Edge Loop ตรงนี้เพื่อที่จะดึงให้ตัวฝาเนี่ยมันจะมีเป็นรอยบุ๋มลงไปเรามาดูตรงนี้มันจะมีเป็นร่องลงไปนิดนึงเราถึงต้องเปลี่ยน Edge Flow นิดนึงนะครับแล้วเราก็ปรับมานะครับ ถ้าเราอยากจะแก้ไขนะครับให้มันเป็นบอสทั้งหมดแล้วก็ค่อยๆปรับรูปแบบเอานะครับต่อมาเราจะทำการ
ปรับเชฟให้ใกล้เคียงกับภาพ reference นะครับเราเปิด X-ray mode เราดูว่าเราจะเลือกตรงไหนผมเลือกส่วนนี้ต้องยุบลงไปแล้วก็กด Ctrl I นะครับเพื่อ invert นะครับ invert selection เราปิดไปก่อนนะครับประมาณนี้ด้านในอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเรากด Insert นะครับก็ขยับมันเข้าไปนะครับให้มันบุ๋มนะครับตัวนี้จำที่ผมบอกได้ไหมครับมันจะเป็นร่องเราก็เลือกเส้นนี้นะครับแล้วก็กด G นะครับเลื่อนมันเข้าไปเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเสร็จแล้วให้เราเพิ่ม Support Edge นะครับส่วนตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเพิ่มนะครับก็จุด Vertex ตรงนี้เดี๋ยวผมปรับให้มันโอเคขึ้นมาแบบนี้เสร็จแล้วเราลองใส่ Subdivision อันนี้โอเคเลยนะครับกด Shade Smooth อันนี้ผมทำรอบที่2นะครับดูเหมือนว่าน่าจะสวยกว่ารอบแรกที่ผมทำนะครับโอเคเดี๋ยวปรับภาพ reference เข้าไปด้านหลังหน่อยเราจะได้เห็นเปิดมานะครับเห็นไหมครับที่เรา draft ตัวตรงนี้เอาไว้เราสามารถก๊อปนะครับเฟสตรงนี้เพื่อมาทำเป็นตัวเปิดนะครับเปิดกระป๋องเรากด Shift D นะครับแล้วก็ P Selection แล้วก็เปลี่ยนชื่อหน่อยนะครับปรับมันมาไว้ด้านบนในส่วนของตัวเปิดกระป๋องเราสามารถค่อยๆเพิ่มนะครับลูปคัทแล้วก็ปรับเชฟได้นะครับหรือเราอาจจะทำแบบนี้ได้เราเอาแค่ตัว Edge ด้านนอกนะครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ
ตรงนี้มันเป็นหูด้านในนะครับแล้วก็พยายามโปรเซสเหมือนกันนะครับส่วนนี้ตรงนี้เราก็ทำให้มันเป็นให้มันสมมาตรกันนะครับไม่จำเป็นต้องว่าตรงนี้จะเห็นได้ว่าตรงนี้มันอยู่สูงกว่าตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับเราก็ทำให้มันสมมาตรเพราะเราจะทำงานได้ง่ายกว่านะครับโอเค นอกเหนือจากนี้เราสามารถใช้ Add-on Loop Tools นะครับในการ Relax นะครับตัว VTC จะเรียงได้สวยขึ้นนะครับเหลือวงกลมด้านในนะครับเราก็เอา Circle ขึ้นมานะครับปรับ VTC สัก8นะครับแล้วก็เอามาวางตรงนี้นะครับแล้วให้เราลองเชื่อมเฟสดูค่อยๆเชื่อมไปนะครับอันไหนที่ต้องการ VTC เพิ่มนะครับเราก็แค่ Subdivide เส้นนะครับ
เราก็พยายามทำให้ตัว vertice มันกระจายออกมานิดนึงนะครับงานออกมาจะได้ดูสวยขึ้นนะครับแล้วเราลองกดเปิด Subdivide ดูนะครับตรงนี้โอเคหน้าเมื่อกี้น่าจะมีจุด Vertex ซ้อนกันออกมาสวยแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็เพิ่ม Edge Loop สักนิดนึงนะครับกระจายให้มันดูสวยๆเท่ากันเช่นเดิมนะครับเวลาเราทำงานเสร็จเราก็แบ็กอัพไว้เสมอนะครับเราจะได้มีงานเก็บเอาไว้นะครับในส่วนของตัวนี้ผมจะเลือกนะครับถ้าเราดูดีๆเรามาดูที่ภาพ reference มันจะเป็นก้านลงไปนะครับตัวนี้เราก็ปรับก้านให้มันลงไปนะครับให้ได้คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับเสร็จแล้วเราก็เลือกทั้งหมดกด E นะครับเพื่อ extrude เข้าไปด้านในแล้วก็เลื่อนเลื่อนตัวเปิดออกมาด้านนอกนะครับเราเปิดตัว sub division นะครับก็จะได้แล้วตัวฝานะครับเราอาจจะเพิ่ม support edge นะครับเข้าไปด้วยก็ได้ถ้าใครที่อยากจะให้ตัวขอบมันคมนะครับผมสวยก็เพิ่มเข้าไปเวลาเลือกก็ดูนะครับดูสังเกตดีๆแล้วก็เปิดนะครับ subdivision นะครับก็จะได้เป็นตัวฝาสวยแล้วนะครับต่อมาเราจะโมเดลฝากันต่อนะครับ extrude เข้าไปในแกน Y นะครับผมทำให้ดูคร่าวๆนะครับกด ES extrude มันขึ้นมานะครับextrude มันมาในแกน Y นะครับอันนี้น่าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมคาดการณ์เอานะครับดูจากภาพตรงนี้ก็ได้โอเคก็ปิดเฟสไปเลยนะครับนั้นเราจะมาทำการเพิ่ม support edge เหมือนเดิมตรงนี้ก็ง่ายแล้วนะครับไม่มีอะไรยากนะครับ
ก็กระจาย Edge ตรงจุดนี้อาจจะ Inset เข้ามาสักนิดหนึ่งแล้วก็ใช้ Grid Fill นะครับแล้วก็ลองเปิด Subdivision นะครับเสร็จแล้วอันนี้สวยงามนะครับจะมีตัวหมุดนะครับเดี๋ยวตัวหมุดเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับไม่ยากเราก็เราอาจจะทำแบ็กอัพเป็นอีกคอลเลกชันหนึ่งก็ได้นะครับก็ปิดไปตัวนี้แล้วก็สเกลนะครับให้มันตรงจุด Origin Point เราอยู่ที่เดิมนะครับแล้วก็ให้มันอยู่ที่มาที่เคอร์เซอร์กลับมานะครับแล้วก็ปรับในส่วนนี้เราอาจจะต้องปรับให้มันสูงขึ้นนะครับเพราะว่าผมจะทำให้มันใกล้เคียงนะครับตรงขอบด้านบนน่าจะประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วตัวฝาก็เหมือนกันนะครับผมก็จะย้ายมาที่เคอร์เซอร์นะครับก็วางขึ้นไปในส่วนของวงกลมด้านในก็เพิ่มเลยครับเป็นทรงกระบอกแต่ว่าค่า VDC ไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่ามันเล็กมากแอปพลายสเกลไปด้วยนะครับก่อนที่จะทำอะไรเพิ่มอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเช็คความเรียบร้อยว่าเราพลาดอะไรไปหรือเปล่านะครับเราสามารถย้อนกลับไปดูภาพ reference ตัวนี้ผมอาจจะทำไม่เหมือนเพราะว่าตรงนี้มันเตี้ยเกินไปนะครับว่าก็แต่ว่าใกล้เคียงสำหรับวันนี้ก็เป็นวิธีการปั้นกระป๋องขวดน้ำอัดลมแบบง่ายๆนะครับ
วิดีโอหน้าผมจะมาสอนการทำ UV Unwrap แล้วก็การเตรียม Texture แล้วก็การวาง Label บน UV ที่เราทำออกมานะครับยังไงก็รอติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ